นายชัดชัยพรหมเลิศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.นะคะบอกว่าจากการตรวจสอบสภาพอากาศกับกรมอุตุนิยมวิทยาก็พบว่าพายุโซนร้อนมาวาบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนกำลังเคลื่อนตัวนะคะไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็คาดว่าพายุนั้นจะเคลื่อนตัวไปทางตอนเหนือของประเทศฮ่องกงและด้านตะวันออกของมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนในช่วงวันที่3ถึงวันที่4กันยายนนี้ซึ่งพายุนี้แม้ว่าจะไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงกับลักษณะอากาศของประเทศไทยแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะปภ.ก็ได้ติดตามสภาพอากาศแล้วก็เฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดรวมถึงขอให้ประชาชนนั้นติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องด้วยสำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยก็สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือนะคะผ่านทางสายด่วนนิรภัย1784นะคะตลอด24ชั่วโมงเพื่อประสานให้การช่วยเหลือโดยด่วนต่อไปด้วยค่ะ